อะไรคือเป้าหมายของชีวิตคุณความสำเร็จในอาชีพการงานหรือมีความสุขกับโลกอีกใบที่คุณชอบลืมอะไรหรือเปล่าเพราะการเดินทางไปผจญภัยในที่ใหม่ๆช่วยเติมไฟให้คุณได้โลดแล่นตามที่ใจต้องการสู่เส้นทางที่ไม่คุ้นเคยและไม่เคยมีใครเคยไปถึงได้สนุกกับอุปสรรคได้สัมผัสกับอิสระทำอะไรได้ตามใจI still remember the day that you came. You were so little. หลีกหนีโลกที่วุ่นวาย For me, it's just a แล้วปล่อยให้ธรรมชาติรอบกายแบ่งเบาให้คุณ Now you're all grown up. And if you're worried that a chance will pass you by.Don't be standing on the sidelines wondering why ชาร์จแบตให้เต็มแล้วพรุ่งนี้ค่อยลุยกันต่อ What's the worst thing that could happen if you tried? Well, you might fall, but then again All New GWM TANK 300 Define Your Old World